วอลเกนี่บางคนบ้านกินอันนี้ก็ไปยืนร้านนี้สวอลบ้านร้านแต่เป็นเงี้ยบางคนกินทุ่มนั่นเองมันธรรมดาเลยไปจุ่มร้านเดือนร้านเดือนกลางเต็น